ดินแดนที่ไร้ซึ่งแสงแดดส่องถึงตลอดกาลอุณหภูมิเย็นเฉียบเกือบถึงจุดเยือกแข็งและมีแรงกดดันมหาศาลเทียบเท่ากับช้างแอฟริกันตัวเต็มวัยเหยียบลงบนพื้นที่ขนาดเท่าสแตมป์ภายใต้สภาวะสุดขั้วในระดับทะเลลึกกว่า 7,000 เมตรซ่อนความลับที่ถูกเก็บงำมานานกว่า 5.3 ล้านปีความตายของสิ่งมีชีวิตที่ใหญ่ที่สุดในโลกอย่างวาฬกลับกลายเป็นจุดกำเนิดของระบบนิเวศที่พลุกพล่านที่สุดในความมืดมิดคลิปนี้จะพาทุกคนไปค้นหาคำตอบของมหานครแห่งความตายใต้สมุทรอินเดียที่ซึ่งกระดูกหลายล้านชิ้นทำหน้าที่เป็นไทม์แคปซูลบันทึกวิวัฒนาการอันไร้รอยต่อเอาไว้ที่นี่ครับลึกลงไปทางตะวันออกเฉียงใต้ของมหาสมุทรอินเดียนอกชายฝั่งทางตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศออสเตรเลียมีแนวร่องลึกที่เข้าถึงได้ยากที่สุดแห่งหนึ่งของโลกซ่อนอยู่นั่นคือเขตการแตกหักไดอามันตินาพื้นที่แห่งนี้เป็นหุบเขาสุดตัวที่มีหน้าผาชันใต้ทะเลซึ่งถือกำเนิดขึ้นจากการแยกตัวของแผ่นทวีปออสเตรเลียและแอนตาร์กติกาเมื่อประมาณ 50-60 ล้านปีก่อนรอยแยกนี้ทอดตัวยาวไกลกว่า 1,200 กิโลเมตรหรือเทียบเท่ากับความยาวของประเทศฟินแลนด์ทั้งประเทศในปี 2023 คณะนักวิจัยจากสถาบันวิทยาศาสตร์และวิศวกรรมใต้ทะเลลึกแห่งสถาบันวิทยาศาสตร์จีนร่วมกับนักวิทยาศาสตร์นานาชาติได้ส่งยานดำน้ำลึกฟันตัวเจอลงไปสำรวจพื้นที่ที่ลึกที่สุดของรอยแยกนี้ซึ่งรู้จักกันในชื่อแอ่งลึกดอชเรนภายใต้เขตฮาดาวที่ระดับความลึกกว่า 7,000 เมตรโดยปฏิบัติการผ่านเรือวิจัยท่านสัววันยานดำน้ำได้สาดส่องแสงไฟไปปะทะกับภาพของโครงกระดูกวาฬจำนวนมหาศาลที่ทอดยาวสุดลูกหูลูกตานักวิทยาศาสตร์ได้ใช้แขนกลของยานดำน้ำเก็บกู้ตัวอย่างฟอสซิลขึ้นมาอย่างระมัดระวังตลอดการดำดิ่งสำรวจถึง32ครั้งสุสานแห่งนี้ครอบคลุมพื้นที่กว้างใหญ่จนประเมินว่าอาจจะมีซากวาฬทับถมกันอยู่มากถึง10ล้านตัววิธีการคำนวณตัวเลขซากวาฬ10ล้านตัวนั้นใช้หลักการทางสถิติที่เรียกกันว่าการคาดการณ์ภาพรวมจากสัดส่วนความหนาแน่นโดยเริ่มต้นจากข้อมูลที่คณะนักวิจัยลงไปสำรวจพื้นที่ก้นทะเลจริงด้วยยานดำน้ำไปเพียง 0.64 ตารางกิโลเมตรจากการดำน้ำ32ครั้งแต่ว่าในพื้นที่แคบๆนี้กลับค้นพบพิกัดของฟอสซิลวาฬถึง476จุดและซากวาฬตกยุคปัจจุบันอีก5ซากเมื่อนำจำนวนซากทั้งหมดมาหารด้วยพื้นที่ที่สำรวจจึงคำนวณความหนาแน่นเฉลี่ยได้สูงถึง 759.5 ซากต่อตารางกิโลเมตรจากนั้นนักวิทยาศาสตร์ได้นำค่าความหนาแน่นดังกล่าวไปคำนวณขยายผลกับขนาดพื้นที่ก้นหุบเขาทั้งหมดของเขตการแตกหักไดอามันตินาซึ่งทอดยาว 1,200 กิโลเมตรและมีพื้นที่ก้นร่องลึกรวมประมาณ 14,400 ตารางกิโลเมตรซึ่งเมื่อนำความหนาแน่น 759.5 ตัวไปคูณกับพื้นที่ 14,400 ตารางกิโลเมตรจึงเป็นที่มาของตัวเลขประเมินทางวิทยาศาสตร์ที่บ่งชี้ว่าอาจจะมีซากวาฬทับถมอยู่ในอาณาบริเวณของสุสานใต้สมุทรแห่งนี้รวมแล้วมากกว่า10ล้านตัวนั่นเองครับเหตุใดวาฬจำนวนมหาศาลจึงมาจบชีวิตลงในพื้นที่เดียวกันคำตอบซ่อนอยู่ในความซับซ้อนของธรณีสันฐานวิทยาพื้นที่แห่งนี้มีลักษณะเป็นหุบเขารูปตัววีซึ่งทำหน้าที่เสมือนกับดักทางธรณีสันฐานเมื่อวานในมวลน้ำด้านบนตายและจมลงสู่พื้นดินความลาดชันและกระแสน้ำก้นสมุทรจะผลักดันให้ร่างของพวกมันถลายลื่นมารวมกันที่จุดต่ำสุดของร่องลึกกลไกนี้คล้ายคลึงกับบ่อน้ำมันดินหรือถ้ำธรรมชาติบนบกที่คอยดักจับสัตว์ดึกดำบรรพ์ให้ตกลงไปรวมกันเมื่อวิเคราะห์ชนิดพันธุ์ของฟอสซิลที่พบโครงกระดูกส่วนใหญ่เป็นของวาฬจะงอยซึ่งเป็นนักประดาน้ำที่ลึกลับและทนทานที่สุดในโลกวาฬจะงอยบางสายพันธุ์เช่นวาฬคูเวียสามารถดำน้ำได้ลึกเกือบ 3,000 เมตรซึ่งถือเป็นสถิติการดำน้ำที่ลึกที่สุดในหมู่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมพวกมันสามารถกลั้นหายใจได้นานกว่า1ชั่วโมงเพื่อดำดิ่งลงไปล่าหมึกในทะเลลึกแม้สรีระของพวกมันจะทนต่อแรงดันได้ดีแต่การลงมาล่าเหยื่อในหุบเขาที่ลึกกว่า 3,000 เมตรอาจจะเป็นการกระทำที่เกินขีดจำกัดทางสรีระวิทยาการดำดิ่งลงสู่ก้นเหวอาจทำให้พวกมันต้องเผชิญกับสภาวะเหนื่อยล้าขาดออกซิเจนหรือเกิดโรคหดตัวของก๊าซในร่างกายจนจมลงสู่สุสานแห่งนี้ในขณะเดียวกันก็มีโครงกระดูกของกลุ่มวาฬหากินผิวน้ำอย่างวาฬมิงค์แอนตาร์กติกปะปนอยู่ด้วยเนื่องจากรอยแยกนี้ตั้งอยู่บนเส้นทางอพยพหลักเมื่อพวกมันตายลงตามธรรมชาติ
ซากก็ถูกกวาดต้อนลงมาในกับดักเดียวกันการศึกษาฟอสซิลบนบกมักจะพบกับการขาดหายไปของรอยต่อทางการเวลาทว่าที่เขตการแตกหักไดอะแมนตินาสภาพแวดล้อมได้มอบบันทึกที่ต่อเนื่องไร้รอยต่อให้กับโลกนักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบสายพันธุ์ใหม่ของโลกอย่างเทโรซิตัสไดอะแมนตินาและสายพันธุ์ที่สูญพันธุ์ไปแล้วอย่างไอซิโคซิฟิอุสรอสซีซากเหล่านี้วางตัวปะปนอยู่กับซากของวาฬสายพันธุ์ที่ยังมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันเช่นเมโซโพรดอนโบดอยนีและเมเซโพรดอนลายาดีการค้นพบสิ่งมีชีวิตที่สูญพันธุ์ไปแล้วและสิ่งมีชีวิตในยุคปัจจุบันในพื้นที่เดียวกันตลอดแนว 1,200 กิโลเมตรทำให้นักบรรพชีวินวิทยาสามารถติดตามความหลากหลายพลวัตของประชากรและวิวัฒนาการการดำน้ำลึกของสายพันธุ์วาฬจะงอยได้อย่างต่อเนื่องยาวนานตามปกติการเกิดฟอสซิลที่สมบูรณ์จะต้องอาศัยการทับถมของดินตะกอนอย่างรวดเร็วเพื่อป้องกันการผุพังทว่าที่เขตการแตกหักไดอะแมนตินากระดูกวาฬกลับวางเปลือยเปล่าท้าทายการเวลาโดยไม่ถูกตะกอนฝังกลบมานานหลายล้านปีปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดสภาพเช่นนี้คืออัตราการตกตะกอนของดินก้นสมุทรที่นี่อยู่ในระดับที่ต่ำสุดขีดเพียง 0.05 ถึง 0.55 เซนติเมตรต่อระยะเวลา 1,000 ปีประกอบกับกระดูกส่วนกะโหลกและจะงอยปากของวาฬกลุ่มนี้มีความหนาแน่นเชิงเนื้อกระดูกที่สูงมากเมื่อซากวางอยู่บนพื้นทะเลแร่ธาตุในน้ำอย่างแร่เฟอโรแมงกานีสออกไซด์จะค่อยๆตกตะกอนและเคลือบผิวหน้าของโครงกระดูกจนกลายเป็นเกราะป้องกันตามธรรมชาติเกราะนี้ช่วยปกป้องชิ้นส่วนจากการกัดกินของสัตว์กินซากและจากการวิเคราะห์อายุด้วยเทคนิคไอโซโทปซอนเทียมนักวิทยาศาสตร์ยืนยันได้ว่าซากกระดูกเหล่านี้มีอายุทอดยาวตั้งแต่ 1.2 ล้านปีย้อนกลับไปจนถึง 5.3 ล้านปีทำให้สุสานแห่งนี้กำลังทำหน้าที่เป็นไทม์แคปซูลขนาดใหญ่ที่บันทึกเหตุการณ์มาตั้งแต่ยุคพลีโอซีนในความลึกกว่า 7,000 เมตรที่ซึ่งแสงอาทิตย์ไม่อาจเอื้อมถึงปรากฏการณ์ซากวาฬตกกลายเป็นแหล่งพลังงานสำคัญต่อนิเวศวิทยาใต้ทะเลซากวาฬที่มีน้ำหนักหลาย10 ตันสามารถหล่อเลี้ยงชีวิตได้นานหลายทศวรรษหรือเป็นศตวรรษสุสานที่พบนี้ยังมีซากวาฬตกในยุคปัจจุบันที่เพิ่งตายและร่วงหล่นลงมาซากเหล่านี้กำลังเข้าสู่ระยะช็อปซัลไฟด์ซึ่งเป็นกระบวนการย่อยสลายทางเคมีที่แบคทีเรียจะสลายไขมันในกระดูกแล้วปล่อยก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์ออกมาก๊าซเหล่านี้จะกลายมาเป็นแหล่งพลังงานทดแทนแสงอาทิตย์ดึงดูดสิ่งมีชีวิตให้เข้ามาก่อร่างสร้างระบบนิเวศรอบๆซากวาฬโดยซากวาฬแต่ละซากเปรียบเสมือนศูนย์รวมอาหารที่เปิดให้บริการเรียงรายไปตามแนวความยาวกว่า 1,200 กิโลเมตรซากวาฬตกจุดที่ลึกที่สุดในแอ่งลึกดอชเรสที่ความลึก 6,789 เมตรถือเป็นระบบนิเวศซากวาฬตกที่ลึกที่สุดเท่าที่เคยค้นพบในโลกลึกทำลายสถิติเดิมถึง 2,500 เมตรเมื่อมองภาพรวมของซากวาฬที่เรียงรายตลอดระยะทางพื้นที่นี้อาจทำหน้าที่เป็นแนวระเบียงซากวาฬสังเคราะห์เคมีซากวาฬแต่ละจุดทำหน้าที่เป็นเหมือนจุดแวะพักทางชีวภูมิศาสตร์เปิดโอกาสให้สัตว์และจุลินทรีย์ที่พึ่งพาสารประกอบซัลไฟด์เช่นสัตว์ที่อาศัยตามปล่องน้ำพุร้อนใต้ทะเลหรือแหล่งน้ำซึมเย็นสามารถใช้ซากวาฬเป็นสะพานในการขยายเผ่าพันธุ์ข้ามมหาสมุทรได้บริเวณซากวาฬมีความพลุกพล่านของชีวิตกระดูกวาฬถูกปกคลุมด้วยแผ่นฟิล์มจุลชีพสีขาวและถูกเจาะชัยด้วยหนอนกินกระดูกโอเซแดกและนอกจากนี้ยังพบหอยสองฝาอับบิโซจิน่าซาวาดีซึ่งสามารถสังเคราะห์พลังงานจากเคมีได้การค้นพบที่สำคัญคือสิ่งมีชีวิตจำพวกไซโลแพล็กซ์สัตว์ตระกูลดาวทะเลที่มีรูปร่างคล้ายกับดอกเดซี่การพบพวกมันที่นี่นับเป็นการค้นพบที่ลึกที่สุดเท่าที่เคยมีมาและเป็นครั้งแรกที่พบว่าอาศัยอยู่บนซากวาฬนอกจากนี้ยังพบดาวเปราะสายพันธุ์โอเฟียมบิกส์และไซแล็กซ์ซึ่งปรับตัวมาเพื่อเกาะกินอยู่บนโครงกระดูกวาฬโดยเฉพาะพวกมันมีความเฉพาะเจาะจงสูงมากจนไม่สามารถพบได้ในโคลนตะกอนบริเวณรอบนอกจากการตรวจรหัสพันธุกรรม DNA ของสิ่งมีชีวิต21ชนิดที่พบบริเวณซากวาฬมีถึง20ชนิดที่เชื่อว่าเป็นสายพันธุ์ใหม่ของโลกที่ยังไม่เคยถูกบันทึกไว้ในฐานข้อมูลใดๆการแยกตัวอย่างโดดเดี่ยวในทะเลลึกแห่งนี้ทำให้เกิดการวิวัฒนาการทางสายพันธุ์ที่เป็นเอกลักษณ์
การศึกษากลไกการเสียชีวิตของเหล่าวาฬนักดำน้ำลึกในสุสานแห่งนี้เปิดมุมมองใหม่ให้แก่วงการแพทย์เซลล์และยีนของวาฬกลุ่มนี้ต้องเผชิญกับแรงกดดันสุดขั้วและปรับตัวให้ทนต่อสภาวะการขาดออกซิเจนอย่างรุนแรงกระบวนการที่วาฬใช้ในการรักษาสภาพเนื้อเยื่อและยับยั้งการอักเสบกำลังถูกนำมาศึกษาเป็นต้นแบบทางชีววิทยาเพื่อต่อยอดไปสู่การพัฒนายารักษาโรคหลอดเลือดสมองขาดเลือดและช่วยให้เข้าใจกลไกการก่อตัวของเซลล์มะเร็งในมนุษย์ได้ดียิ่งขึ้นนอกเหนือจากประโยชน์ทางการแพทย์สุสานวาฬยังสร้างผลกระทบระยะยาวต่อสภาวะภูมิอากาศของโลกร่างของวาฬนับล้านตัวที่ก้นมหาสมุทรเป็นคลังเก็บมวลสารอินทรีย์และไขมันขนาดมหาศาลนักวิทยาศาสตร์ประเมินว่าคาร์บอนที่ถูกกักเก็บไว้ในสุสานแห่งนี้อาจสูงถึง 6.7 ล้านเมตริกตันซึ่งมีค่าเทียบเท่ากับปริมาณฝนคาร์บอนตามธรรมชาติที่ร่วงหล่นลงมาสะสมถึง 4,700 ปีวาฬมีบทบาทสำคัญในการเป็นเครื่องจักรดักจับคาร์บอนทางธรรมชาติพวกมันช่วยดึงคาร์บอนจากชั้นบรรยากาศและมวลน้ำชั้นบนลงมากักเก็บไว้อย่างถาวรใต้เปลือกโลกรายงานจากกองทุนการเงินระหว่างประเทศระบุว่าวาฬขนาดใหญ่1ตัวสามารถกักเก็บคาร์บอนเฉลี่ยได้ถึง33ตันตลอดช่วงชีวิตของมันซึ่งสูงกว่าการกักเก็บคาร์บอนของต้นไม้1ต้นนับพันเท่าการค้นพบครั้งยิ่งใหญ่นี้เปิดเผยมหานครแห่งชีวิตที่ก้นสมุทรและย้ำเตือนว่าโลกธรรมชาตินั้นมีความเชื่อมโยงถึงกันเพราะแม้สิ่งที่ตายจากไปในที่ที่ลึกที่สุดแล้วก็กำลังช่วยรักษาสมดุลของภูมิอากาศโลกด้วยเช่นกันครับ CBD Sleep Capsule ช่วยเสริมสมดุลให้ร่างกายเข้าสู่โหมดพักผ่อนได้ดียิ่งขึ้นโดยที่ไม่ทำให้เกิดอาการง่วงซึมในทันทีผลิตภัณฑ์นี้เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการฟื้นฟูสมดุลการนอนในระยะยาวและสร้างสุขนิสัยการนอนที่ดีโดยไม่ทำให้เกิดการเสพติดครับผู้ใช้ที่มักมีความเครียดหรือคิดมากก่อนนอนรู้สึกว่าผลิตภัณฑ์จะช่วยลดอาการฟุ้งซ่านทำให้โฟกัสลดลงอย่างนุ่มนวลครับทุกคนคิดว่า CBD นั้นมีประโยชน์ในด้านอื่นๆอีกอย่างไรลองคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ